สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูการในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะวันนี้คุณครูการก็มีเพลงสนุกมาฝากเด็กๆให้เด็กๆได้ออกกำลังกายแล้วขยับเขยื้อนร่างกายกันนะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กับคุณครูปุ้ยกันนะคะวันนี้คุณครูการก็จะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันก่อนเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆใส่เอวตามกันเลยค่ะใส่เอวด้วยนะคะเด็กๆเรามาออกกำลังกายกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมคะสนุกกันใช่ไหมคะตบมือตัวเองหน่อยค่ะเยี่ยมมากเลยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูการดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก็จบลงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะไปพบกับคุณครูปุ้ยกันเลยไปเรียนรู้กับหน่วยการเรียนกันนะคะพร้อมหรือยังคะเด็กๆพร้อมแล้วไปหาครูปุ้ยเลยนะคะบ๊ายบาย